โอ้คันนี้กี่แรงอ่ะอย่างต่ำ1,600ทำงานต่อเนื่องได้แค่ไหน ก็ไม่เคยเห็นพักนะ เป็นอะไรอ่ะ อะไรเหรอเทียบแถมรู้ใจด้วย ไปกันใหญ่ละ ใช่ เป้าหมายใหญ่แค่ไหนคูโบต้าก็พาไปถึง ต้องลอง แล้วจะเข้าใจว่าทำไมบริการของคูโบตาถึงได้รับความไว้วางใจอันดับหนึ่ง